วัสดีครับเป็นคลิปท้ายๆของการฝึกวันนี้นะครับพอฝึกเสร็จเนี่ยก็อยากจุ่มกล่องเล่นอันนี้เป็นกล่องที่ได้มาเร็วๆนี้แล้วนะครับผมยังไม่ได้ซื้อฮิโรโนะแบบเต็มตัวยังไม่ได้ซื้อแบบเป็นเรื่องเป็นราวนะเพราะว่ากลัวมันจะเปลือกไปหมดเลยก็น้องตัวเนี้ยนะครับกล่องทรงเนี้ยนะผมไม่แน่ใจมันคือเวอร์ชันอะไรหรือว่าคออะไรแต่ว่าดูกล่องมันอาถรรพ์ดีมันดูน่าสนใจดีผมก็ลองมาจุ่มเล่นๆดู1 ตัวนะดูว่าผมจะตกหลุมรักมันไหมอันนี้ผมใช้การ์ดตัวนี้นะฮะกูเมย์เป็นคนเปิดนะฮะไม่ได้ใช้ตัวการ์ดซีเครตที่เขาไว้เปิดกล่องเนาะสภาพการเปิดก็เปิดใช้ได้ไม่ได้น่าเกลียดอะไรนะฮะนี่คือซวงข้างที่ผมจินตนาการไม่ออกหรอกว่าผมเป็นคนต้องได้อะไรแต่ว่ามันได้หมดเพราะว่าเราไม่มีความรู้ของสินค้าตัวนี้เนาะก็อยากเปิดคาร์ดดูเหมือนกันแต่ก็ขอก่อนตัว wrapping ของมันเนี่ยทำได้ดีเหมือนกันนะครับมันจะไม่เป็นบอบบางๆก็แกลกเหมือนถุงก๊อบแกร็บอันนี้เป็นมีความหนานะฮะน้องอยู่ในนี้ด้วยอยู่ในซอฟต์เคสด้วยนะฮะน้องอยู่ในซอฟต์เคสผมว่าอะไรที่มันอยู่ในซอฟต์เคสที่ผมชอบหมดเลยเพราะว่าผมว่ามันคือดีนะซอฟต์เคสทำให้ผมไม่สามารถจับตัวน้องได้จริงๆว่าจริงๆแล้วน้องควรจะเป็นตัวอะไรในกลุ่มนี้แต่ถ้าเกิดมีซอฟต์เคสก็แสดงว่ามีส่วนที่มีความบอบบางเนาะแกเหอะยังไงก็ไม่รู้อยู่ดีเนาะอืมแกะอันนี้แล้วกันหาที่แกะไม่เจอเมื่อกี้เห็นอยู่แวบๆที่แกะเมื่อกี้เห็นอยู่แวบๆที่แกะตอนนี้หายไปไหนตลาดล้ำเมื่อกี้เห็นอยู่แวบๆเลยโอเคเจอแล้วตรงนี้คือที่แกะนะครับอ๋อยแล้วก็แกะได้ไม่ดีแกะได้ไม่ดีอ่ะ4 นาทีก็ไปแล้วอันนี้แปลกดีแกะทางด้านข้างที่จะเป็นแกะทางด้านหัวนะเอ้ยคือข้างๆกล่องเนี่ยมันไม่มีความสีเนาะเราก็เลยไม่สามารถจินตนาการได้ว่าคืออะไรผมจะออกมาแล้วนะครับไม่รู้อันนี้น่าจะเป็นสครับของกระหาโอเคอย่างนี้น่าจะถูกต้องเราไม่ได้ไม่มีหัวไม่มีผมไม่ใช่ตัวหน้ากล่องได้1 2 3ตุ้งอ่ามีพลาสติกแรปมาให้ด้วยทำไมวะอันนี้คือลูกโป่งไหมอันนี้คือลูกโป่งไหมน้องมีเสื้อคลุมสีขาวมีหมวกสีขาวมีหัวปุดสีทองแล้วก็อันนี้เป็นลูกดอกนะครับเป็นลูกศรนะอันนี้น่าจะเป็นลูกโป่งแหละน้องเหมือนกับว่าจะเกาะลูกโป่งขึ้นไปข้างบนแล้วจะตุ่มลูกโป่งให้ตัวเองตกลงมาว่ะดูหน้าน้องแบบอย่างเงี้ยตาเดี๋ยวผมพยายามอ่านทำให้วางไม่ได้ด้วยนะครับเอาว่าวางไม่ได้ด้วยนะฮะผมพยายามอ่านเนาะตัวมันเล็กผมอ่านไม่ออกหรอกเพราะว่าตัวมันเล็กน้องที่มีลูกโป่งเอ๋ทำไมไม่มีใครมีลูกโป่งเลยอ่ะเอ๋ทำไมไม่มีใครมีลูกโป่งเลยอ่ะอันนี้คืออะไรอ่ะทำไมไม่มีใครมีลูกโป่งเลยอ่ะเฮ้ยไม่มีใครมีหมวกขาวด้วยเอ๊ะเอ๊ะ
เอ๊ะเอ๊ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวค่อยมาเซอร์ไพรส์ใหม่เดี๋ยวขอไปศึกษาก่อนนะแป๊บตกใจหมดเลยเจออุปกรณ์อยู่ในกล่องนะครับเจออุปกรณ์ในกล่องแล้วพอเจออุปกรณ์ในกล่องแล้วก็พยายามจะเปิดดูตัวคาร์ดมันเนาะที่สุดท้ายก็คือไม่ใช่ซีเครตเนาะคาร์ดมันไม่ตรงกับตัวคาร์ดมันก็ตรงแหละแต่ว่าคือจินตนาการของผมนี่ไม่เหมือนกับในคาร์ดเลยอันนี่คือ The Drifter นะครับคนเร่ร่อน Drifter นะครับเป็นคนเร่ร่อนน้องก็ดูเร่ร่อนจริงๆแหละเพราะว่ามีลูกโป่งนำทางล่องลอยไปกับลูกโป่ง ค่ำไหนนอนนั้นจอดลูกโป่งแตกปุ้งแล้วก็ล่วงลงมาเนาะนี่คือเร่ร่อนไปเรื่อยๆเรื่อยๆล่องลอยล่องลอยล่องลอย drifters drifter นะฮะฮิโรโนะน่าสงสารเป็นความสุขเล็กๆหลังออกกำลังกายของคนเล่นกล้ามครับ